เราจะทำมัชรูมช็อกโกแลตนะคาร่าเพื่อนหนูเอามาให้จากคังคองขั้นตอนทำต้องมีอะไรบ้างคะต้องมีเบสติกช็อกโกแลตแผ่นโมใส่ช็อกโกแลตแผ่นลงไปในน้ำร้อนช็อกโกแลตแผ่นออกมาเอามันออกมาทุกอันใส่ทุกอันลงไปใส่ลงไปแล้วตอนนี้รอบีบไม่ได้ไม่ได้หรอI do pink now. How can yours be this pretty? Mine isn't too pretty. อย่างนี้ใส่สติ๊กลงไปดูซิว่าจะออกมาเป็นเห็ดหรือเปล่าดูตอนนี้เราจะกินGot it. What It came out. เย้ไหนดูดิอย่างนี้กันดูเยอะแยะเลยเป็นไงคะถึงจะตำอัพเลยเหรอยัมมี่ไหมมามีกินอันหนึ่งดีกว่ามามีกินอันนี้นะคะนี่